ธรรมทั้งหลายมันปรากฏขึ้นตรงนี้หมดธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันจะปรากฏขึ้นอยู่ในกายของเราทั้งหมดฐานของธรรมล้วนออกไปจากกายทั้งหมดเป็นยังไงกันบ้างจับทางกันถูกหรือยังเพราะนั้นทางของการปฏิบัติก็คือกายตอกย้ำไปที่กายเรียนรู้กับกายทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากกายทั้งหมดกายเดียวรู้เดียวเนี่ยไม่ต้องไปอะไรอื่นเลยตั้งฐานรู้ที่กายเอารู้ที่มีรู้เดียวเนี่ยอยู่กับกายธรรมทั้งหลายมันปรากฏขึ้นตรงนี้หมดดังนั้นเราก็ต้องมีความเพียรที่จะอยู่กับกายต้องมีอิทธิบาทสี่อิทธิบาททั้งสี่เนี่ยเป็นเครื่องแห่งความสำเร็จฉันทะคือความพอใจรักใคร่ในสิ่งที่เราทำเช่นการรักใคร่ที่อยู่กับกายวิริยะความเพียรที่จะอยู่กับกายไม่ส่งออกนอกกายจิตตะก็คือเอาจิตจดจ่ออยู่กับกายวิมังสาคือมันตึกตองหาเหตุผลในเรื่องของกายเมื่อเราทำสิ่งนี้สมบูรณ์แล้วธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันจะปรากฏขึ้นอยู่ในกายของเราทั้งหมดฐานของธรรมล้วนออกไปจากกายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นธรรมหรือเป็นกิเลสทุกอย่างมันปรากฏขึ้นที่กายนั้นเราไม่ต้องไปทำอะไรมากแค่จับกายแล้วเรียนรู้อยู่ในกายตั้งมั่นอยู่ในกายเดียวนี่แหละอริยบทจะเปลี่ยนไปกี่อริยบทก็ไม่ต้องมาสนใจในอริยบทนั้นจับกายเดียวที่มันเคลื่อนไปเพราะปีกย่อยของกายก็คืออริยบทต่างๆสิ่งที่มากระทบกายไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงทั้งหมดมันก็ผ่านมาที่กายและเข้าสู่ใจนั้นเราก็ต้องทำความเห็นถูกในเรื่องของกายนั้นคำว่าเห็นถูกก็เห็นจริงตามที่กายมันปรากฏเห็นจริงในขณะที่ใจมันปรากฏนั้นอย่าไปคิดเอาเพราะความคิดเนี่ยมันไม่จริงมันไม่มีอยู่จริงความจำก็ไม่มีอยู่จริงเป็นสิ่งที่เลื่อนลอยและผ่านมาแล้วปัจจุบันของสดที่มันมีอยู่เนี่ยนี่คือของจริงที่จะทำให้รู้สัมผัสกับความจริงเพื่อเกิดสัมมาทิฏฐิเห็นถูกตามความเป็นจริงของเขาเมื่อเห็นถูกตามความเป็นจริงของสิ่งที่ปรากฏขึ้นน่ะความไม่ถูกนั้นจะตอกย้ำให้เราเข้าถึงความถูกต้องของสิ่งที่ปรากฏอย่างที่เมื่อวานอธิบายว่าน้ำเป็นน้ำจะเป็นดินไม่ได้ทุกข์มันต้องเป็นทุกข์มันจะเป็นสุขไม่ได้แต่ขณะที่เจอทุกข์เราก็มีความหวังว่าทุกข์จะหายสุขจะเกิดนั่นแสดงว่าเราไม่อยู่กับของจริงนั่นการที่เราอยู่ของจริงเนี่ยของจริงมันจะตอกย้ำให้เราเห็นเองว่าอาการที่มันจริงอยู่นั้นมันตั้งอยู่ไม่ได้เลื่อนลางแล้วก็ดับไปในที่สุดล่องลอยไปไร้เหตุผลนั้นอย่าไปเหตุผลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากอะไรก็ผลมันเกิดขึ้นอยู่แล้วในขณะปัจจุบันนั่นเองที่เราต้องยอมรับในผลนั้นๆนี่คือการตอกย้ำเหมือนตอกตะปูนั้นการตอกตะปูลงสู่ไม้ที่แรกมันยังไม่ลงลึกเราก็ต้องตอกย้ำหลายๆหนตอกย้ำตะปูจนตะปูนั้นมิตอกย้ำความเห็นถูกจนความไม่ถูกมันจมฝังไปในใจของเราเมื่อความเห็นถูกมันซึมซับเข้าไปในใจของเราแล้วนะใจก็สีโรราบต่อความจริงเพราะมันถูกหมดความคิดผิดหมดความจำผิดหมดแต่ความจริงมันถูกยังไงมันก็เป็นของมันอย่างนั้นอันเบื้องต้นเราต้องอยู่ตรงนี้นะอยู่กับกายเดียวอยู่กับรู้เดียวเพื่อเราเรียนรู้อาการของสิ่งที่ปรากฏขึ้นกายคือของจริงเย็นร้อนอ่อนแข็งคือของจริงความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นของจริงสังขารที่ปรุงแต่งมันก็จริงสัญญาจำได้หมายรู้ก็จริงอาการรับรู้ก็จริงทั้งหมดวิญญาณก็จริงนั้นทุกอย่างมันจริงหมดเมื่อเราเข้าใจความจริงของทุกการต่างอันต่างจริงมันก็จริงของมันอยู่อย่างนั้นอย่าไปดัดแปลงความจริงของสังขารเพราะมันเป็นสังขารมันก็ต้องปรุงแต่งอย่าไปดัดแปลงสัญญาเพราะมันเป็นสัญญามันก็ต้องจ
และสัญญามันก็ลืมเลือนได้ นั่นแสดงว่ามันเป็นหน้าที่ของสัญญามันจำแล้วก็ลืมสังขารความคิดมันก็เป็นหน้าที่ของมันคิดแล้วก็หยุดเวทนาก็เหมือนกันแค่รู้สึกแล้วมันก็หยุดไปมันไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นต่างอันต่างทำหน้าที่กันเป็นเรื่องปกติทั้งหมดเป็นความจริงเราไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะบันดาลหรือไปแก้ไขอาการของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้แต่เราสามารถเรียนรู้อาการของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้และเห็นแจ้งความจริงสิ่งนี้วิเศษกว่าพอเราเข้าถึงความจริงของรูปเวทนาสัญญาสังขารเราจึงปล่อยวางให้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเป็นไปตามธรรมชาติเราจะได้ไม่มีเครื่องมาเหนี่ยวรั้งหรือว่ามาดึงรั้งเราไว้กับขันธ์เมื่อเราละขันธ์ห้าได้ทำลายความยึดมั่นถือมั่นจากขันธ์ห้าได้มันจบตรงนี้แต่เบื้องต้นก่อนที่จะเรียนรู้นามทั้งสี่เราก็ต้องเรียนรู้รูปนี่แหละการเรียนรูปไม่ใช่เหมือนถึงไปพิจารณาอะไรมันอยู่กับรูปแล้วรูปมันจะปรากฏสภาวะขึ้นในรูปเองรูปเดียวรู้เดียวเนี่ยฐานตรงนี้ออกมาทั้งหมดหากเราทิ้งรูปเสียคือทิ้งกายเสียเราก็จะไปอยู่กับสังขารอยู่กับสัญญาอยู่กับภายนอกทั้งหมดการที่เราส่งภายนอกนั้นเป็นสมุทัยอยู่ภายในนี่แหละเป็นมรรคภายในไหนก็คือภายในกายรู้กายในกายการที่เรารู้กายในกายเราเห็นว่าการทำงานของกายและในกายอย่างถ่องแท้นั่นคือของสดรู้เวทนาในเวทนาแล้วในเวทนามันอยู่ที่ไหนเวทนาก็อยู่ในกายแล้วเวทนาในก็อยู่ในใจของเราเองกายกับใจมันทำงานประสานกันอยู่รู้จิตในจิตจิตในจิตนี้ไม่ใช่ความคิดหมายถึงความเศร้าหมองผ่องแผ้วนั่นเองรู้ธรรมในธรรมธรรมทั้งหลายทั้งปวงมันออกมาจากกายนั่นเองธรรมที่เป็นฝ่ายกุศลและอกุศลก่อทั้งกายใจทั้งหมดธรรมใดก็ดีทั้งกุศลอกุศลก็ดีล้วนเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยของมันธรรมทั้งหลายล้วนเป็นอนัตตาหากเรายังรูปคำในธรรมอยู่หมายถึงว่าไปให้ความสำคัญต่อธรรมนั้นแสดงว่าเราต้องไม่ได้เข้าถึงเนื้อแท้ของธรรมเพราะเนื้อแท้ของธรรมนั้นมันเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนอย่างที่เราคาดหมายไม่มีวิเศษวิโสในธรรมนั้นเราต้องมีความเพียรเหมือนหลวงตาท่านมาที่แรกท่านไม่มีอะไรเลยท่านเพียรเพราะท่านบอกว่าผมอายุน้อยเหลือน้อยแล้วอายุเหลือน้อยแล้วผมไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ท่านจึงอาศัยเวลาตรงนี้แหละเวลาที่เหลือน้อยเนี่ยเร่งความเพียรอยู่กับตัวเองท่านก็ลองผิดลองถูกมาเยอะกว่าจะค่อยใจถึงว่ามันเป็นธรรมชาตินั่นดูหลวงตาองค์แก่ๆเป็นตัวอย่างนะต่อไปเราก็ต้องแก่แบบนี้เหมือนกันเราโชคดีกว่าที่เรามีกำลังวังชากว่าหลวงตายังมีเวลาแต่อย่าอาศัยเวลาให้มันเปล่าประโยชน์ไปจงใช้ประโยชน์ตรงนี้เพื่อการทำความภาคเพียรเพื่อเราจะได้ตัดภพตัดชาติให้มันน้อยลงและในที่สุดไม่เหลืออยู่เลยดังนั้นใครก็ตามที่กลัวตายต่อการปฏิบัติต่อการทำความภาคเพียรนั้นผู้นั้นจะต้องกลับมาตายอีกหลายภพหลายชาติไม่อาจรับได้แต่ถ้าผู้ใดไม่กลัวตายต่อการทำความเพียรผู้นั้นจะตัดภพชาติให้น้อยลงในที่สุดก็ไม่เหลืออยู่เลยนี้เป็นคำสอนของหลวงปู่มั่นตั้งใจกันแล้วกัน